ก็ชื่อกีตค่ะราชินีกรสูงใหญ่ก็คือสตูไผ่เนี่ยดูได้เที่ยวสุดแบบได้ออกนอกสถานที่ได้อะไรเงี้ยปกติก็ชอบเที่ยวอยู่แล้วก็เหมือนแบบก็ถ้าไปตามที่เที่ยวถ้าเห็นแบบอาคารที่มันดูแบบเป็นธรรมชาติเป็นไผ่เป็นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน่าจะสนใจอยากเข้าไปก็เลยคิดว่าถ้าได้ทำงานที่มันดูแบบธรรมชาติดูแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นที่เที่ยวเป็นแบบโฮมสเตย์หรืออะไรเงี้ยก็น่าจะรู้สึกว่าน่าจะดีกว่าพวกแบบทำงานเป็นตึกหรือว่าออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยตอบโจทย์ตัวเองด้วยว่าแบบได้ไปเห็นพื้นที่ธรรมชาติได้ทำงานที่เกี่ยวกับไผ่ก็ดูแบบเป็นงานธรรมชาติอะไรแบบนี้ก็คือเหมือนตอนที่เรียนปี4เนาะตอนที่ทำโปรเจกต์ตั้งแต่ตอนเรียนอะเราเหมือนแบบค่อนข้างเป็นปึกแผ่นกันมากคือแบบถ้าเทียบได้จากตอนที่แบบเรียนมาตลอด3ปีอะรู้สึกเหมือนได้รู้จักเพื่อนมากกว่าแบบ3ปีที่ผ่านมาเพราะว่าพื้นฐานเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เข้ากิจกรรมก็ที่จริงก็อยากไปเล่นกับเพื่อนบ้างแต่ว่านี่คือเหมือนโฟกัสงานมากกว่าโฟกัสเรียนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเคยคิดประโยคนึงด้วยว่าแบบว่าชีวิตปี1ใช่ปะที่เพื่อนมันจะบอกว่าแบบแม่งมีครั้งเดียวใช่ปะกูก็จะคิดว่าแบบว่างานตอนปี1อะก็มีครั้งเดียวเหมือนกันงานนั้นๆอะในสตูดิโอนั้นอะเราก็จะได้ทำครั้งเดียวเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ก็คือแบบเทคแอดเวนเทจให้แบบให้มันเต็มที่เหมือนกันแต่เพื่อนก็ให้แต่ว่าก็แบบอาจจะไม่ได้เต็ม100เต็มล้านเท่าคนอื่นที่จริงเราทำสตูกันมาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้ทำในรูปแบบบริษัทแต่ว่าได้มีโอกาสไปทำบริษัทมาก่อน1ครั้งแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำงานสายบริหารได้ด้วยแบบมันตรงจริตอ่ะก็รู้สึกว่าน่าจะสามารถคอนโทรลการทำบริษัทได้ด้วยส่วนหนึ่งคือณตอนนั้นที่ทำอยู่อ่ะก็จะต้องมีเรื่องภาษีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบว่ามันมีจุดเปลี่ยนที่แบบเกี่ยวกับการเงินอยู่ด้วยที่แบบว่าควรจะทำเป็นบริษัทในรูปแบบที่มันแบบ complete อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ให้ความเชื่อมั่นได้ทั้งลูกค้าแล้วก็เราก็จะได้มีความน่าเชื่อถือด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าการทำบริษัทณตอนนั้นก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วเป็นเวลาที่สมควรถ้าจริงๆก็คือโปรเจกต์ Manager ก็คือเหมือนแบบว่าดูแลโครงการเนาะก็คือเหมือนว่าถ้ามีแบบว่างานเข้ามาอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบดูตั้งแต่แรกว่าแบบโปรเจกต์เป็นยังไงไปรับบรีฟลูกค้าอะไรเงี้ยแล้วก็คอยประสานทีมคอยประสานลูกค้าแล้วก็รันโปรเจกต์ให้มันไปได้ทำพวกงานเอกสารพวกอะไรอย่างงี้หมดเลยแต่ว่าก็มีเขียนแบบบ้างอะไรบ้างด้วยความที่มันไม่ใช่ของพื้นฐานสแตนดาร์ดอะเราต้องมีความเข้าใจในไผ่ประมาณหนึ่ง เพื่อที่จะไปอธิบายทั้งลูกค้าอธิบายงานให้คนอื่นเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยแต่การ manage อะพื้นฐานมันเหมือนกันทำให้ได้สเต็ปให้ on process ได้เหมือนกันคิดว่าไม่นะถ้าเราแจกโจทย์ให้ทุกคนได้ตรงโจทย์อะคือนี่พื้นฐานเป็นคนที่ชอบแบบคิดแผนในหัวอยู่แล้วอะแล้วก็คือเหมือนแบบว่าเราก็จะได้รู้ว่าคนนี้เหมาะกับทำอะไรคนนี้ว่างทำไหมหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันเหมือนเวลาทำงานกับเพื่อนมันจะมีทั้งชีวิตส่วนตัวทั้งชีวิตการทำงานอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องมีแบบคอมโพรไมซ์นิดนึงว่าโอเคคนนี้อาจจะแบบว่าสมมติอกหักอยู่อะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปรัชมันมากอะไรเงี้ยนึกออกปะหรือว่าอันนี้มีแฟนอยู่กำลังกระหนุ่งกระดิ่งกระจุกกระจีเลยอะไรเงี้ยก็แบบไปเที่ยวกับแฟนก่อนเดี๋ยวว่างก็เดี๋ยวบอกนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่ก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่คือตอนนี้คิดว่ารูปแบบการทำงานค่อนข้างเข้าที่เป็นระบบถ้าจากที่เห็นกันก็คือนี่ก็คือพยายามผลักดันให้มันแบบเป็นระบบเป็นสเต็ปมากยิ่งขึ้นอย่างที่ออฟฟิศพื้นฐานควรจะเป็นอะไรเงี้ยกระบวนการการดำเนินงานมันกำลังจะไปในสเต็ปที่ดีขึ้นแล้วก็ workflow ทุกอย่างมันก็จะได้แบบทำให้เราไปต่อกันง่ายขึ้นอะไรเงี้ย ถ้ารู้สึกชอบอะคืองานทิชูก้าที่ดาดฟ้าที่ตึกทีวันแต่ว่าลองหาเหตุผลดูแล้วคิดว่าน่าจะเป็นเพราะตอนนั้นน่ะเนี่ยกลับมาทำงานสตูเต็มตัวนะตอนนั้นได้เข้าไปมีส่วนร่วมเยอะถึงแม้ไม่ได้อยู่พาร์ทดีไซน์แต่ว่าเข้ามาในพาร์ทที่เป็นพาร์ทก่อสร้างพาร์ทที่แบบทำดีเทลดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนได้ไปหน้างานด้วยก็รู้สึกว่าแบบว่าเหมือนได้ทำงานไผ่จริงๆคือตอนนั้นเหมือนได้แบบไปเห็นจริงๆว่าไผ่ต้องงอเท่านี้ห้อยเท่านี้ถึงจะสวยอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นมันมีงานประสานงานกับลูกค้าด้วยที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบแม่งมีปัญหาแต่นี่รู้สึกนี่แก้ได้พอเหมือนไปได้ไปหน้างานจริงได้เห็นว่ามันแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงอะไรเงี้ยเหมือนแบบรู้สึกว่าผลงานที่ออกมาถึงแม้กระบวนการมันจะยากแต่งานมันก็สวยแล้วงานก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนก็ดึงดูดคนได้จริงอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันไม่ได้ไผ่100%แต่ว่าเราได้แบบไปเข้าร่วมในส่วนที่เป็นไผ่ก็รู้สึกว่ามันก็ achievement หนึ่งของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าในมุมมองนี้ก็น่าจะตอนที่ขายงานลูกค้าได้เงินงวดแรกมีความสุขมากมันเหมือนเราได้ทำแล้วคือแบบ
ต้องเท้าความว่าตอนก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ทำบริษัทเนาะเป็นสตูอยู่อะมันแบบเหมือนเราทำแบบร้อยมากเลยอะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้มันแบบน้อยอะพอเรามีกระบวนการมีวิธีการอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วแบบทุกอย่างมันออนโปรเซสแล้วแม่งถึงแบบจุดที่ลูกค้าซื้อและว่าทำด้วยกันแน่นอนเงินงวดแรกเข้าปุ๊บรู้สึกเหมือนแบบโปรเซสหลังจากนี้คือเราแค่ทำตามแผนอะทุกอย่างมันก็คือจะออกมาได้แต่ว่าแผนมันก็คือแผนมันก็ปรับไปได้เรื่อยๆแหละแต่รู้สึกว่าตรงนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นแหละที่ไม่ใช่แค่ว่าเราได้ทำงานแต่ว่าเราได้รายได้อะไรอย่างเงี้ยจุนเจือไปถึงอนาคตน่าจะเป็นตอนนั้น รู้สึกว่ามันเป็นของพื้นฐานมันเห็นทั่วไปอ่ะก็คือไผ่เป็นหน่อไม้เห็นได้กินอะไรเงี้ยแต่ว่าสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ถ้าสมมติว่าคนที่แบบรู้จักมากขึ้นหน่อยมันก็จะมองอีกแบบนึงเราที่รู้สึกว่าเราอ่ะรู้จักมาประมาณนึงแล้วอ่ะเรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ได้มากกว่านี้แล้วเราก็อยากทำให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นด้วยคือมันแบบมันมีข้อดีของมันอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องการจะผลักดันให้คนส่วนใหญ่ได้เห็นด้วยไม่ใช่แค่เราเห็นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีการใช้ไผ่ในงานสถาปัตยกรรมมากขึ้นหรือแม้กระทั่งงานเฟอร์นิเจอร์งานตกแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยมันมีการใช้มากขึ้นก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วถ้าสมมติว่ารีเลทจากงานทิชชูก้าอย่างเงี้ยคือมันจำเป็นจะต้องเป็นเหล็กเนาะเพราะว่าอยู่ดาดฟ้า50ชั้น55ชั้นอะไรก็แล้วแต่คือยังไงโครงสร้างก็ต้องเป็นเหล็กอยู่แล้วแต่ว่าเนี่ยส่วนตัวคิดว่าไม่ต้องไผ่100%ก็ได้ณตอนนี้คือในเชิงของลูกค้าที่เข้ามาเนาะมันก็จะมีหลายคนที่ยังไม่ได้เชื่อมั่น100%ว่าไผ่จะอยู่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเราอะเรารู้อยู่แล้วว่ามันทำได้เราเชื่อเราคิดว่าเราเห็นมาแล้วว่ามันทำได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าลูกค้าเขายังไม่เชื่อเราก็คืองั้นก็ทำเป็นแบบนี้ไหมแล้วก็เสริมอันนี้ไปดูลูกค้าจะได้เห็นในระยะหนึ่งที่สร้างแล้วว่ามันใช้ได้มันอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยในอนาคตเขาอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่แบบพี่ว่าไผ่มันดีมากพี่รู้สึกชอบแบบขอไผ่ล้วนไปเลยอะไรเงี้ยเราก็จะยิ่งยินดีเข้าไปอีกว่าแบบเหมือนเขาได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เราจะพูดตั้งแต่ตอนแรกมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย